ไมหรือ2 กระจกก็เหมือนเดิมขาวตัวนี้อยู่ร้านไหนร้านใหม่ร้านชื่ออะไรติดลมเปล่าร้านติดลมเมื่อกี้ไปกินไหนมาเซนเซอร์ชื่อร้านอ๋อไม่ทับใจก็เลยย้ายมานี่อ่ะนี่ก็จะเป็นร้านติดลมร้านเก่าแก่นานมากร้านนี้อยู่พิมพ์วายเลยอยู่ตรงแยกนางยักษ์เลยบรรยากาศเป็นอีกร้านนึงนี่ริมทะเลน่ะตรงนี้ก็จะมีประมาณ3 โต๊ะแต่ว่าโต๊ะมีเป็น10ถ้าร้านไหนคนเยอะเขาไปชอบนั่งวุ่นวายนี่มันชิวๆก็สั่งหมูมะนาวกับยำเล็บมือนางนี่หมูมะนาวยำเล็บมือนางช่องโมโนช่องโมโนนี่มันวิ่งหนีทั้งเรื่องอะครับคุ้นๆเรื่องนี้มันหนีผู้ชายคนนี้ทำไมอ่ะคิดแล้วว่าฉันละลายทั้งที่ยังไม่มาครบไม่มาหาก็มาตั้งยำเล็บมือนางจะเชื่อจะไม่พิสูจน์เรื่องที่เธอได้ยินจริงไม่ถึงมาสัมผัสก่อนดีไหมเอาชูดิดูจะชูดิดูดิดูดิตรงไหนเอารักไม่จริงไม่ว่าที่จริงไม่นานก็ทิ้งไปแค่จะหูจะตาน่าจะคุยและเธอเข้าใจจัดให้ถูกที่ดีกว่าจับตรงนี้ที่หัวใจกล้าเลยไหมสัมผัสที่ใจฉันดูเป็นแบบไหนไม่จับจะรู้จะเห็นจริงว่าดูหนังไอ้นู้นก็เป็นโรงแรมน่าจะกันตอรี่เบย์นู่นกันตอรี่เบย์ตรงนู้นก็นางยักษ์จุดกลางกล้องเลยนางยักษ์ก็แยกพิมพ์ไว้ชหาดพิมพ์ไว้โปรเจคเตอร์จอเบลเลอร์เลยช่องโมโนจับตรงนี้ที่หัวใจกล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดูเป็นแบบไหนมาจับจะรู้จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหนรักเธอไม่รักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอารักมาจับหัวใจจะรู้ไว้นะเธอตรงนี้ที่หัวใจกล้าไม่มาสัมผัสที่ใจฉันดูเป็นแบบไหนมาจับจะรู้จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหนจับ
ากาศก็ชิวๆตอนนี้อยู่ริมทะเล ลมไม่มีนะลม มีแต่เสียงคลื่น ตายก็คือ เธอก็แน่ใจแล้วว่าจะเลิกกับฉันฉันก็คงต้องยอมใช่ไหมฉันจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องจับ มาดูหนัง แต่ก็คงรู้ หนังโมโนที่สามชอบอ่ะ แค่สักนาทีหนึ่งไหมเข้าใจ จะไปดูฮะ อยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรงเก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้ ตอน คิด นี้ก็ประมาณ4 ทุ่มครึ่ง ยังดินเนอร์อยู่กับเมียอยู่ลมไม่มีเลยนะคลื่นก็เบาๆแต่ก่อนหน้านี้ช่วง6 โมงครึ่งว่าฝนตกหนักนะนั่งชิวๆ2 คน ร้านนี้ก็ยังไม่เคยมากินนะยังกินครั้งแรก ร้านติดลมอยู่ตรงแยกพิมพ์วายเลยตรงทางยักษ์เลยเลี้ยวขวามาร้านแรกเลยตรงข้ามเลยมันดันเบย์เลย ที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืนคนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เปิดตัวครั้งแรกกับมือถือ4 กล้องคู่หน้าและหลังของหัวเว่ยโนวา 2i จองปุ๊บรับทันทีสายรัดข้อมืออัจฉริยะหัวเว่ยคัลเลอร์บาน A2 และเครื่องช่างหัวเว่ยบอดี้แฟทสเกลรวมมูลค่าถึง 5,980 บาท ใช้อยู่ได้ไงรีบพุ่งตัวไปจองกันเร็ว รสชาติอาหารก็ใช้ได้เนาะพอได้ ถึงว่าร้านเขาอยู่ได้นาน อยู่นานมากร้านนี้ หนาว หนาวอ่ะ กลับบ้านไปไม่อาบน้ำนะ หนาวอืมปิดคลิปให้หน่อยดิ อร่อยปะร้าน อ อะ ร่อยมาก ร้าน นั่งจนตูดชา นั่นเครื่องแล้ว เอ้าหาร้านอ่ะ อ๋อ ฝนมันตกหาร้านยาก วิ่งไปใส่ร้าน ร้าน ใส่ โน้น ร้าน ก็ไม่เอาร้านนี้ก็คนเยอะ วันยังทำก็คนเยอะวันนี้มีบาร์ก็คนเยอะ ร้านเล้งก็คนน้อย ก็เลยลงตัวที่ร้านนี้ แล้วก็ไปแวะกินอีกร้านหนึ่งมา ก่อนเจอร้านนี้ ก็ไม่อร่อย ก็เลยมากินร้านนี้ แล้วอร่อยปะ อร่อยแต่บอกให้ปิดคลิปไง ยังบ่นไม่จบเลย ก็ปิดดิก็ป่นเนี่ย ก็มีแค่นี้แหละ อร่อยค่ะ แล้วกลับบ้านแล้ว เ
บ๊ายบาย